คุณรู้หรือไม่ในน้ำทะเลมีทองคำโดยในน้ำทะเล100 ตันจะมีทองคำอยู่ประมาณ4 กรัมหรือนี่เป็นเหตุผลที่โจรสลัดต้องอยู่ในน้ำทะเลเพื่อตามหาสมบัติแต่ถ้ามองในความเป็นจริงแล้ว4 กรัมมันน้อยนิดมากเมื่อเทียบกับปริมาณน้ำทะเลมหาศาลนั่นหมายความว่าการสกัดทองคำจากน้ำทะเลนั้นยากและไม่คุ้มค่าเพราะต้องใช้เทคโนโลยีและต้นทุนสูงมากกว่าจะได้ทองคำก็เพียงเล็กน้อยหรือนี่เป็นเหตุผลที่โจรสลัดเลือกที่จะตามหาสมบัติมากกว่าที่จะนำน้ำทะเลมาสกัดเป็นทองคำนั่นเอง